ต้นอูดูโอ powered by Tross Tross Roll On Shower Blast ทุก move หอม fresh reset ความสดชื่น Midas Window Film in partnership with Tag Heuer เบียร์สิงห์ยางมิชลินยางที่เต้นอู่ดูโอเลือกใช้ Heritage Motoring Club, automotive inspired enthusiasts. วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีมากๆเลยในการรวมตัวของพี่ๆทุกท่านที่เป็นคนรัก Porsche นะคะเราจะมาร่วมพูดคุยกันถึงเขาเรียกว่าเป็นการเดินทางที่ยิ่งใหญ่มากๆครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะกับ Epic Homecoming Bangkok Stuttgart Porsche Drive นะคะการขับรถ 22,000 กิโลเมตร 60 วันผ่าน 17 ประเทศโอ้โหแค่ฟังนี่ขนลุกแล้วนะคะเดี๋ยวเขาจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ภายในวันนี้กันนะคะการเดินทางครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การสะท้อนถึงความรักในการขับรถเท่านั้นแต่เป็นการสะท้อนถึงความรักในแบรนด์รวมถึงความภาคภูมิใจของ AAS ด้วยนะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Epic Homecoming Bangkok Stuttgart Porsche Drive อีกครั้งหนึ่งค่ะและในช่วงแรกก่อนเลยนะคะต้องบอกว่าขอเรียนเชิญค่ะท่านผู้บริหารของ Porsche Center Bangkok กล่าวต้อนรับเรา Adventurer ทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะขอเรียนเชิญคุณธีวนาถรังสีพรามนากุลผู้จัดการทั่วไป Porsche Center Bangkok โดย AAS Auto Service จำกัดค่ะสวัสดีครับวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับท่านเข้าสู่งาน The Epic Homecoming Bangkok Stuttgart Porsche Drive นะครับทาง Porsche Center Bangkok เองเรารู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับที่ครั้งหนึ่งเราเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางของ Adventurer ของรถทั้ง5คันนะครับเราขอต้อนรับทุกคนกลับมาอย่างอบอุ่นอีกครั้งครับในนามของ AAS Auto Service เรามุ่งมั่นที่จะสนับสนุน Porsche Community ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางด้านการทดสอบขับรถการสร้างแรงบันดาลใจรวมถึงโปรเจกต์พิเศษอย่าง The Epic Drive ในวันนี้เราพร้อมเปิดทุกความฝันและสนับสนุนทุกการเดินทางของ Community ขอขอบคุณนะครับที่มาร่วมกันในวันสำคัญวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณคุณธีวนาถด้วยนะคะและในตอนนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยดีกว่านะคะขอเสียงปรบมือเหล่า Adventurer Porsche Enthusiast ทุกท่านค่ะขอเชิญพี่อู๋ค่ะพี่เอค่ะเชิญพี่หนูนินนะคะขอเชิญทุกท่านเลยค่ะโอ้พี่ตีเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะเดินทาง 22,000 กิโลเมตรก็อีกท่านหนึ่งคือพี่ตีนะคะซึ่งตอนนี้ทำภารกิจคุณพ่อไปส่งลูกสาวที่ลอนดอนเพราะฉะนั้นเป็นตัวแทนเป็นพี่เอแต่พี่เอก็ไปนี่ใช่ไหมคะไปรับมาใช่ไหมคะไปกันครบไปครบเลยอ๋อก็เป็นมือขับอ๋อเป็นมือขับเป็นมือหลับเอ๊ะฟังแล้วอุ่นใจจังเลยค่ะเป็นมือคนอื่นขับอ๋อโอเคเป็นมือหลับเดี๋ยวเราจะได้รู้แล้วว่าจริงๆแล้ววันนี้เป็นไงขอเริ่มต้นเลยนะคะด้วยให้ทุกท่านเนี่ยแนะนำตัวนะคะรวมถึงบอกชื่อรุ่นรถที่ขับไปแล้วก็บทบาทในโปรเจกต์นี้ค่ะว่าทำหน้าที่อะไรผมเต้นนะครับศรีบุตรชุมสารวิทยาครับคาเยน S E Hybrid นะครับได้รับกรุณาจากทาง AS Mot นะครับที่ให้รถไปใช้ขอบคุณมากนะครับ ทำหน้าที่ถ่ายทำแล้วก็คอยเก็บภาพเก็บวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็คอยซัพพอร์ตความรู้สึกของทุกคนนะครับค่ะนี่หล่อเลยขอเสียงปรบมือให้พี่เต้นด้วยนะคะสายซัพพอร์ตเป็นกระโถนอารมณ์ของอู๋ครับโอ้โหงั้นมาต่อที่พี่อู๋เลยดีกว่าค่ะถ้าเขาส่งมาขนาดนี้แล้วพี่อู๋ค่ะสวัสดีครับอู๋นะครับณภัทร อัศกุลนะครับขับCayman 987 Cayman S 2011เป็นรถกลางเก่ากลางใหม่คันเดียวในทริปไม่งั้นเขาเก่าไปเลยก็ใหม่ไปเลยนะครับก็กลางเก่ากลางใหม่ก็เป็นบทพิสูจน์ว่าจริงๆ Porsche ถ้าเราดูแลเขาดีก็ทำอะไรก็ได้ก็ช่วยพี่เต้นเก็บภาพความทรงจำมาฝากเพื่อนๆนะครับครึ่งหลังอาจจะมีภาพนิ่งน้อยหน่อยก็พี่เต้นบอกผมว่าคุณเป็นยูทูบเบอร์คุณวางกล้องภาพนิ่งซะแล้วก็มาถ่ายวิดีโอมาช่วยกูบ้างความในใจที่มาพูดตรงนี้เลยอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วพอมาถึงว่าไม่มีรูปครึ่งหลังมีรูปน้อยมีรูปตัวเองมีรูปรถก็บ่นรูปกูอยู่ไหนดูรักกันมากยิ่งขึ้นรักกันสุดๆต่อที่เดี๋ยวเราคนที่จริงๆเนี่ยคนที่อยากจะไปที่สุดเนี่ยอยู่ตรงนู้นผมเอครับสุทธิเดชเจ้าคนศรีครับขับดาก้า992ใช่ว่าพี่เอเป็นจุดเริ่มต้นใช่ฮะมันก็เริ่มมาจากหลายอย่างฮะนู่นนี่นั่น connection คุยกันเจอบาเชียนที่หวานๆก็รู้จักอ่ะก็บอกเขาว่าเรา
เราอยากจะขับจากแบงคอกไปสตุตการ์ดเขาก็ตอนแรกเขาฟังงงก็ต่างคนต่างเมามันก็ต้องอะไรนะก็พูด เขานึกว่าเราพูดเล่นไหมคะใช่เขานึกว่าเราพูดเล่นพอพูดอีกทีเขาก็เลยเรียกทางยานิกมาช่วยบอก let's make it happen ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มีเวลาเตรียมตัวประมาณ2 ปีก็ประมาณนี้ฮะเรื่อง ค่ะ เพราะเมาแหละง่ายๆสรุป ไม่ฮะมันเรื่องบางเรื่องมันก็เริ่มแบบง่ายๆก่อนเขาเรียกว่าพอมันเริ่มมีความสนุกความคิดสร้างสรรค์มันก็ไปถึงได้อย่างงี้ใช่ไหมแสดงว่าจริงๆบทบาทของพี่เอในทริปนี้กว่านี้จริงๆก็คือเป็นผู้เริ่มต้นเลยไหมเป็นคนที่ drive เป็น leader ที่ทำให้โปรเจกต์นี้เกิดแล้วพี่เอขับคันไหนไปคะก็2ดาก้าครับดาก้าก็ดูเป็นรถที่เหมาะมากกับทริปนี้แบบนี้ใช่ไหมคะเหมาะสมทั้งหมดนะฮะสถานการณ์สุขภาพร่างกายเหมาะหมดเหมาะหมดทุกด้านโอเคมาที่พี่หนูนินบ้างค่ะนี่คือทรหดมากๆถ้าติดตามเรื่องราวเนี่ยเรื่องตั้งแต่วันแรกเลยไหมคะตั้งแต่คิดแล้วครับตั้งแต่คิดเลยใช่ไหมคะตั้งแต่คิดว่าจะขับคันนี้ไปแล้วก็เพื่อนๆก็บอกว่าใช่ต้องเอาคันนี้ไปแล้วก็ทุกคนจะเอารถเก่าไปหมดเลยไปเป็นเพื่อนไม่มีใครพูดนะเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเรื่องที่เราได้ยินมากับเรื่องจริงเป็นยังไงพี่หนูนินแนะนำนิดนึงว่าพี่หนูนินขับรุ่นไหนไปผมชยานินเทพาคำนะครับขับรถ Porsche 911 Carrera 3.2 Tatil Safari Rally ปี 1986 ครับก็คือขับรถที่อายุกว่า40วันจะเกือบ40 ปีแล้วอย่างที่บอกอะครับคุณเสียบุตรเนี่ยแหละครับเป็นคนบอกว่าต้องเอารถกลับไปในขณะที่เขาขับเดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์เดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์ไม่คิดว่าจะเชื่อก็ต้องทำเพื่อนี่เลยคันที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนี่คือรถพี่หนูดินใช่ค่ะไม่คิดจริงๆว่ามันจะเชื่อซึ่ง Amazing มากๆเลยนะแต่ละคนที่เห็นว่ารถคันนี้ไปจริงๆหรอไปจริงๆนะคะไม่แต่ก็ภูมิใจนะครับจริงๆภูมิใจพวกเราทุกคนทั้งทีมเนี่ยเขาต้องอดทนกับรถคันนี้มาค่อนข้างเยอะตั้งแต่ออกทริปแล้วก็ต้องทนกับกลิ่นเหม็นถึงขนาดพี่เต้นพูดออกสื่อเลยบอกว่ารถแม่งเหม็นชิบหายคือแต่จะเสริมหนูนิดนึงว่าแต่ว่ารถเขาเนี่ยเป็น Star of the Show นะคือเขาขับไปไหนมันจะมีแต่อินสปิเรชันตามไปตลอดทางว่ามึงทนได้ยังไงงั้นแสดงว่าบทบาทสำคัญก็คือการสร้างแรงบันดาลใจทุกคนเลยไหมคะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าหลายประเทศที่เราผ่านเนี่ยเขาจะไม่เคยเห็นรถที่เก่าจะไม่ค่อยเห็นรถแอร์คูลเท่าไหร่นะครับก็เลยกลายเป็นแบบเราไปก็ดีครับที่เราได้แลกเปลี่ยนความรู้ความเห็นเกี่ยวกับรถ Porsche ที่เรามี passion ครับอินสปายตั้งแต่เช้าเลยครับตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมคะเพราะว่าของวันที่30 เมษายนต้องขับตามแล้วก็คอยลุ้นไปทุกเช้าว่าจะรอดไหมแต่พี่หนูนินก็มีเอาช่างไปดูแลทั้งทริปด้วยถูกต้องไหมคะคือจริงๆต้องบอกกันนะครับว่าถ้าพี่ๆไม่ใช่เป็นกลุ่มนี้ผมคิดว่าไม่มีใครทนผมได้เพราะว่ามันกลิ่นมันแรงจริงๆเดี๋ยวควันออกเดี๋ยวรถเสียเดี๋ยวต้องจอดเข้าด่านต้องลากอะไรอย่างเงี้ยมันทุกคนก็แบบเหมือนกับเฮ้ยคิดระหว่างทางช่วยกันนะครับก็เป็นมิตรภาพที่น่าจดจำยิ่งครับค่ะขอบคุณค่ะพี่หนุ่ยเดี๋ยวเรากลับมาเมากันต่อพี่เอคะนี่ตัวแทนต้องตอบเป็นพี่ตีหรือตอบเป็นพี่เอดีผมเป็นเอแหละครับเป็นพี่เอผมเอธรรมนูญพรโรจนากูลนะครับค่ะในทริปนี้เนี่ยจริงๆแล้วการเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มด้วยการจะมีคเยน2 คันใช่ไหมครับคุณเต้นใช่ครับหมายถึงมีคเยนไปด้วย2 คันใช่ตอนแรกจะเริ่มต้นด้วยคเยน2 คันผมก็จะเป็นคนที่ขับคเยน1 คันแต่ท้ายที่สุดเหลือแค่1 คันผมก็เลยไปในฐานะตัวเปลี่ยนที่จะช่วยคนนั้นคนนี้ขับนะครับทั้งทริปเนี่ยผมก็ได้ขับเกือบทุกคันนะครับยกเว้นรถของชยานินอย่าว่าแต่ขับเลยครับชวนนั่งยังไม่นั่งเลยอ่ะนั่งทีหนึ่งฮะประมาณ5 กิโลเมตรระยะทางนะฮะคือจริงๆมันก็เวิร์กเอาเพราะว่าสุดท้ายอ่ะมันก็จะเหนื่อยพี่เอมาก็เหมือนมันจะช่วยแบ่งเบาคือไม่ได้ช่วยเรื่องขับอย่างเดียวนะฮะที่ไปเนี่ยผมไม่เป็นกรรมการห้ามมวยระหว่างเต้นกับอูด้วยนะฮะก็จะมีมวยก็ยังจะบ่อยแล้วก็จะเป็นคนที่คอยปลอบประโลมชยานินนะฮะถึงไม่ช่วยขับแล้วก็ช่วยแบบให้กำลังใจจับมือบีบแขนนวดไหล่moral support ผมเห็นแต่พี่จับหัวผมกดไล่เต้นถ่ายลงเต้นอู๋พี่แนะนำรถพี่ตีขับก่อนคือรถของพี่ตีเนี่ยนะครับ
เป็นรถ Porsche GTS 30 ปีของประเทศไทย ค่ะ นะครับซึ่งเป็นรถที่เราตั้งใจจะพาไปให้ที่สตุตการ์ดที่เยอรมันดูว่าเนี่ยรถไทยอีดิชั่นเนี่ยเราขับกลับมาให้ดูนะว่ารุ่นเนี้ยเรามาได้ซึ่งค่อนข้างทุลักทุเลเพราะรถมันเตี้ย ค่ะ นะครับกว่าจะไปถึงเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบต้องค่อยๆย่อนต้องค่อยๆไปนะครับก็แต่เราก็ทำจนสำเร็จคือทุกๆวันเนี่ยเราทำได้ตามโปรแกรมหมดเลย ค่ะ ไม่มีวันไหนที่เราหลุดเวลาหรืออะไรพวกนี้เลยก็อาจจะมีหลุดดึกกว่าเดิมบ้างอะไรบ้างนะครับอาจจะหิวมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่แต่ว่าเป็นมิตรภาพที่สนุกมากคือกลุ่มเราเนี่ยมันเป็นกลุ่มเพื่อนที่รู้จักกันมาโหต้องมี 3-40 ปีนะครับมันอยู่ด้วยกันมานานเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะรู้ใจกันไปก็ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะครับมีแต่เต้นอูจะกัดกันอย่างเดียวซึ่งก็เป็นไฮไลท์ของคือเขาทำคอนเทนต์ ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของคอนเทนต์ครับจริงๆแล้วรักกันพอต้องตัดปุ๊บบีบมือกอดกันตลอดพอเข้าห้องปุ๊บต้องทำเป็นทะเลาะกันใช่ครับไม่หรอจ๊ะไม่แต่คนดูชอบไงครับอ่านคอมเมนต์เขาบอกว่าอยากให้พี่เต้นพี่อู๋เขาทะเลาะกันผมก็เข้าใจก็ผมก็จะใส่ไฟอยู่เรื่อยๆค่ะก็เลยไปดูได้ในเดี๋ยวฮะเรามีสมาชิกประจำสมาชิกประจำแล้วเรามีสมาชิกชั่วคราวด้วยแนะนำสมาชิกชั่วคราวใช่ไหมคะได้เลยโต้งนะครับครึ่งแรกโต้งพมรกรเล็กปีชานี่ค่ะปรบมือให้กับสมาชิกนะครับแปะมือไปประมาณ10วันป่ะโต้งทางตรงฮะฉายาโต้งทางตรง12วันโต้งทางตรงคาซักเพราะว่าโต้งโดนหลอกไปช่วยขับที่คาซักขับทางตรงอย่างเดียว1 อาทิตย์เต็มว้าวไม่ได้เลี้ยวเลยแม้แต่ครั้งเดียวเลี้ยวคือเข้าที่จอดรถกระเติมน้ำมันแต่ก่อนหน้านั้นนี่ทางแบบโอ้โหเขานะสวยงามพอต้องไปปุ๊บตรงอย่างเดียวข้ามทะเลทรายคนที่2นะครับสมาชิกชั่วคราวคนที่2คือคุณริชาร์ดนะครับขอเสียงปรบมือด้วยค่ะคุณริชาร์ดค่ะริชาร์ดก็จะเป็นสมาชิกซึ่งทำการบ้านดีปรึกษาภูริมาก่อนว่าตรงไหนสวยภูริก็บอกว่าเลข2มึงจอร์เจียเข้าตุรกีเนี่ยสวยแน่นอนเด็ดเขาก็ไปเลข2โค้งตลอดแล้วก็มีภูริตามมาด้วยเป็นแก๊งมอไซค์ขี่มาเราไปเที่ยวที่สวยๆมากันประมาณเกือบ10 กว่าคนเนาะ10 คนได้นะคือจริงๆภูริควรจะต้องไปกับเราทั้งทริปแต่ทรยศหักเหลี่ยมโหดวางรู้ให้อย่างดีบอกเอ้ย5 อาทิตย์ไม่พอพี่ต้อง8เราก็เลยวางรูทเป็น8 อาทิตย์เสร็จแล้วไม่ไปไป2 อาทิตย์โอ้เขาไปทั้ง2 อาทิตย์ใช่ไหมคะเสื้อหนาวผมนี่ลาขึ้นหมดเลยนะเพราะว่าภูริบอกว่าพี่หนาวมากขนเสื้อหนาวไปเต็มรถเลยอ่ะกลับมาลาขึ้นแม่ง50 องศา60 วันใส่ที่ขึ้นเสื้อที่ขึ้นเสื้อคือไม่ครับภูริเขาก็พูดถูกเขาบอกว่าพี่ไอ้ทริปแบบเนี้ยชีวิตนี้มันคงไม่ได้ทำกันได้บ่อยๆหรอกคนที่ได้ไปก็คือเต็มที่แล้วถ้าไป5 อาทิตย์เนี่ยแล้วพี่ไปขับกันพวกเราไปขับกันเนี่ยเห็นเฉพาะกันชนหน้ากับถนนกับการ์ดเรลเนี่ยอย่าไปเลยก็พูดถูกครับเราก็พอเข้ายุโรปเราก็ได้ซิกแซกไปประเทศที่แบบประเทศบอลข่านอย่างเงี้ยมันคงไม่ได้ไปอ่ะอยู่ในลิสต์เราเลยว่าชีวิตครั้งหนึ่งเราจะไปขับรถที่นั่นแสดงว่าต้องยกความดีงามให้กับเขาเลยผู้วางยกให้ภูริค่ะให้เครดิตภูริให้เครดิตว่าเป็นผู้วางรูทค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นใครอยากไปเที่ยวอีกก็สนใจนะครับปรึกษาพี่ภูริได้มองโกเลียนั่งวิวอยู่ขายทริปตรงนี้เลยใช่ไหมคะวิวไฟเดอร์รับจัดทริปด้วยค่ะโอเคเราสนับสนุนกันเองมีอีกไหมคะผู้สมาชิกอีกมีแล้วก็จะมีเพื่อนเลนไดรฟ์ที่ไปรับตอนกลับใช่มีพี่เหรียญที่ไปที่ออสเตรียแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีทีมเซอร์วิสก็คือมีอาร์ตไปช่วย1 คนแล้วก็มีพี่มอกกับโจ๊กมีแจ็คอีกคนนึงมีพี่แจ็คอีกคนนึงแล้วก็มีสเตฟานคุณสเตฟานพี่แจ็คขับจีวากอนไปครับแล้วก็มีคุณสเตฟานบ็อกเนอร์มาเกือบจะทั้งทริปแจ็คเขาจะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตั้งแต่เครื่องปั๊มหัวใจตั้งแต่คือเขาเป็นทหารแล้วเขาก็จะเทรนมาเพราะฉะนั้นในพื้นที่ทุรกันดารเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาเขาก็ยังช่วยได้เพราะฉะนั้นจริงๆก็มีแผน2ไว้ด้วยเผื่อเกิดอะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนี่ใช่ไหมคะแล้วจากที่พี่ๆไปเนี่ยจากที่เราวางภาพไว้ว่าโอเคกรุงเทพสตุตการ์ดพอไปจริงๆแล้วความยากที่สุดของมันคืออะไรคะข้ามด่านต้องถามว่าถามใครเพราะแต่ละคนมีความยากที่ไม่เหมือนกันเหรอคะที่สุดคือขับรถข้ามด่านครับข้ามด่านข้ามด่านระหว่างประเทศโดยเฉพาะรถชยานินเนี่ยเพราะว่าบางประเทศมันร้อนมาก
แล้วก็ไปจอดรอก่อนจะเข้าด่าน ผมเคยเจอ7 ชั่วโมงนะครับ จอดรอ นั่งยู่ในถ 7 ชั่วโมง ใช่ เพื่อข้าม แล้วก็ ด่าน เป็น หรอ ด่านความมั่นคงเนี่ยเขาไม่ให้ลงจากรถอ่ะแล้วรถผมติดเครื่องเปิดแอร์ก็ไม่ได้ ต้องดับเครื่องเสร็จปุ๊บพอแดดมันสักพักหนึ่งมันโอ้โหมันละอุทรมานแบบสุดๆอยู่ในรถ ในรถเขาเหมือนซาวน่าเลย ไม่มันคือไมโครเวฟครับ มีโทรศัพท์อยู่2 เครื่อง ค่ะ โทรศัพท์แพงทั้ง2 เครื่องเลยขนาดอีกเครื่องหนึ่งใส่ไว้ในกระเป๋านะพยายาม ค่ะ จะซุกหลบแดดแล้วก็คือโอ้ยฮีทนะครับความร้อนมันร้อนจริง ก็ถือว่าเป็นแบบ challenge ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นนะพี่หนูนินกับ คือ ครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าฟังจากภูริคิดว่าจะหนาวครับ อ่ายังโดนอยู่เรื่อยๆ คือ น่าจะโดนทั้งปี คือต้องเล่าว่าความร้อน หิ เนี่ย มะแต่มันอยู่ไกลเหลือเกินไง คือถ้าจะบอกคุยเรื่องความร้อนเนี่ยเราอาจจะบอกว่าอยู่เมืองไทยมันก็ร้อน ค่ะ โอ้โห แต่ต้องบอกว่าเวลาเราอยู่ในรถเนี่ยแล้วเราเห็นอุณหภูมิบนจอรถอ่ะ ค่ะ มันบอก40อย่างเงี้ยพอเราขับไปสักแป๊บมันจะเหลือ38 39ขับกัน120 140มันเขียน42สมมุติผมถือโกโปรอย่างเงี้ยแล้วเอามือยื่นเอาไปถ่ายวิดีโอแค่เนี้ยแล้วเอามือกลับเข้ามาเนี่ยนาฬิการ้อนแล้วอะร้อนแบบร้อนอะร้อนแบบลวกอะเราผ่านทะเลทราย2 อัน ใช่ความยากเดี๋ยวตอบแทนไอ้ตีด้วยเพราะว่าไอ้ตีนี่ความชาเลนจ์ของมันที่สุดน่าจะเป็นถนน ถนน ใช่ ยังไง เพราะว่า คะ มันแย่ฮะบางที่อย่างจอร์เจียอย่างเงี้ยก็เหนื่อยนะ ใช่จอร์เจีย คาซัคสถาน เหนื่อยมาก บางช่วงอะไรอย่างเงี้ย เพราะรถเขา ค่ะ เตี้ยเขาก็ต้องแบบคอยระวังหลบหลุมมากกว่าคนอื่น เพราะอย่างผมคาเยนก็สบายไง เต็มที่ รูดไปเลยใช่ ค่ะ หรือว่าอย่างหนูนี่จริง ๆ อย่างเงี้ยถ้าถนนขรุขระไม่กลัวสบายลาวอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างของ GTS อะตอนที่เราข้ามลาวคือเราต้องยกเลย อืม เพราะว่าไม่งั้นถ้าไม่ยกก็คงทิ้งกันชนไว้ที่ลาวนะ อืม มันแบบบางหลุมมันเข่าเลยนะเว้ย ใช่ คือ โทษจริง ใช่ มันไม่ใช่หลุมแล้วมันรู้เรียกว่าอะไร รถกระบะคอมเมอร์เชียลอะลงไปทีครึ่งล้ออะมันไม่ใช่เตี้ยยางเขาบางซีรีส์เขาบางที่สุดคนอื่นเนี่ยเป็นยางแบบทุกคนใส่ยางหนาหมด ค่ะ แล้วรถเขาเนี่ยคือพอมันเป็น Thailand Edition อะเราก็ไม่อยากจะไปยกไม่อยากจะไปอะไรเราอยากเอามันไปในสภาพ Thailand Edition เลย Thailand Edition เลย ค่ะ เขาก็จะยางบางมาก รถเขาคือรถตีขับ แต่เจ้าของจริงอะคือคุณเอ พี่เอ ก็คือ แล้ว แสดงว่าพี่เอก็คือได้เอารถไป2 คันเลย ประมาณ คุ้ม นั้น กว่า ครับ เพื่อนเลยนะคะคุ้มกว่าเพื่อนมีสตอรี่ทั้ง 2 คันเลย ต้องบอกว่าพี่เอ ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจนะครับ แล้ว แต่ว่าตอน พี่เอไม่ยอมขับคันเขียวเลยนะครับ อืม แม้แต่1 กิโล แม้แต่นิด ไม่ เดียวย เห อ ร ม อคะ ขับเลย มันสบายไงครับตาก้าตอนไปลาวพี่เอมันก็ยังมีครูดใช่ป่ะ ใช่ต้องหลบเยอะอะฮะถนนมันแย่จริงไอ้ที่ตลกเนี่ยคือรถไอ้เจ้าตี ค่ะ มันอยู่บนสไลด์ ค่ะ นะฮะแล้วมันขับผ่านเราไป อ๋อ เราก็เห็นแล้วเรารู้สึกว่า เอ๊ะ คิดดูแล้วกันว่า เราทำอะไรผิดหรือเปล่า ใช่คิดดูแล้วกันว่ารถพวกเราเนี่ยมันเดินขนาดไหน อืม เพราะว่าเขาเนี่ยอยู่บนสไลด์แล้วมันเป็นรถทรัคเพราะฉะนั้นเขาผ่านได้ เราเนี่ยต้องมุดไปมุดมา อืม ปรากฏว่ารถสไลด์ไปเร็วกว่า ค่ะ แล้วความชาเลนจ์ในมุมของพี่เอคืออะไรคะสำหรับทริปนี้ที่ว่ายากที่สุด จริงๆพอทำสักพักหนึ่งอะฮะตื่นมามีโปรแกรมมีอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกโอเคนะรู้สึกโอเคไปหมดเลย พอไปถึงวันแรกๆอะเราไม่ชินตื่นเช้ามาไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ยมันแบบเฮ้ยไม่หมดแรงอะคือหมดแรงจริง แต่ความชาเลนจ์ของผมไม่รู้เหมือนกันไปเรื่อยๆพยายามดูแลกันเองว่าเฮ้ยรถมีควันนะดูแลกันละกัน แล้วเวลาแบบต้องแซงเราก็คุยกันแล้วว่าเราจะไม่แซงชั้นชิดเลยขับทุกอย่างเซฟตี้เร็วช้าไม่เป็นไรยังไงก็ถึงที่พักอยู่แล้วข้อดีอย่างที่เอธรรมนูญบอกว่ามันเราตามตารางเป๊ะเลยนี่มันก็เรียกว่าโชคดีมาก60 วันเนี่ยไม่เจออะไรใช่ไหมรถชนนู่นนี่นั่นไม่มีเลย ก็คือถือว่าโดยรวมเนี่ยทริปแบบราบรื่นดี ใช่ฮะ ค่ะ ไอ้ชาเลนจ์เนี่ยคือต้องระวังตัวเอง ค่ะ ไม่เผลอทำอะไรบ้าๆบอๆ อะไรอย่างเงี้ยประมาณนะครับแต่60 วันนะ ค่ะ มันเยอะเหมือนกัน มันเยอะมาก ต้องระวังตัวเองตั้ง60 วันดี ๆ ฟังแล้วดูเหมือนเป็นทริปแบบว่ากักกันตัวเองนิดนึงนะคะ ใช่ ต้องซ่อนความแบบว่าบางสิ่งที่เราอยากจะทำแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่ามันจะอันตรายไหม อืมค่ะ แล้วพี่เต้นพี่อู๋มีด้วยไหมคะเพราะเมื่อกี้พี่เต้นตอบแทนพี่ตี ความชาเลนจ์ ส่วน สุด ตัว ๆของ ก็ ทริป คือ นี้ ชาเลนจ์ที่สุดก็คือต้องคอยระวังอ่ะอย่างที่คุณเนบอกแหละคือสิ่งที่เรากลัวที่สุดก็คือ1ไม่สบาย2อุบัติเหตุ ค่ะ ถูกไหมไม่สบายมันก็เรื่องใหญ่แล้วเราก็ไม่ได้เป็นหมอไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าโอเคก็เราก็เตรียมตัวมาโอเค2ก็คืออุบัติเหตุ
ค่ะ ถ้ามีอุบัติเหตุก็คือกลับบ้านอย่างเดียว มันทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้แล้วมันก็ยากด้วยแล้วเพื่อนอีกจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องพยายามรีมายตัวเองว่าให้ขับให้ระวังที่สุด ค่ะ แล้วก็พยายามเตือนคนอื่นว่าให้ขับระวังที่สุดบางทีเราขับรถกันบ่อยบางทีเราก็เผลอไผลแหละแซงออกปั๊บเข้าเราก็บอกเอ้ยระวังดีกว่าเราค่อยๆไป ค่ะ บางทีก็ต้องบอกว่าเราช้าหน่อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็แค่พยายามchallenge คือยังไงก็ได้ให้แม่งไปถึง ให้ไปถึง ใช่ พี่อู๋ล่ะคะ ก็ไม่ อะไรนะพี่เอพูดออกไมค์ด้วย ตัวดีเลยมันเนี่ย มีแต่คนชมพี่อู๋เร็ว ที่เตือนบ่อยที่สุดก็คือมึงนี่แหละ challenge สำหรับตัวผมเนี่ยอย่างที่พี่เต้นว่าก็ไปแรกๆก็อาจจะสู้ซ่าหน่อยก็โดนเตือนเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวผมคิดว่า challenge ที่สุดสำหรับตัวผมเนี่ยคือ relationship ของในกลุ่มเพราะว่าคือเราอาจจะเป็นเพื่อนกันเราจะคบกันมา 20-30 ปีผมแค่20นะพี่เพราะผมยังไม่ใช่รุ่นเดียวกับพี่ผมรุ่นน้อย20 กว่า 20 กว่า29ก็ยังเป็น20 กว่าอยู่ระยะเวลาในการคบกันคือพอต่อให้สนิทกันยังไงก็ตามเนี่ยมันกินนอนด้วยกันทุกวันทุกคืนตื่นมาเจอหน้ากันขับรถคุยวอกัน60 วันนะครับมันก็ต้องมีอะไรซึ่งแบบเหมือนกับเป็นแผลเล็กๆแต่ก็สักพักมันเริ่มอักเสบมันเริ่มใหญ่ขึ้นบานปลายนั่นแหละพี่นั่นแหละคำนั้นแหละครับเอาถูกป่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วข้อดีแล้วข้อที่รอดอันนี้ต้องบอกเลยบอกผมส่วนตัวผมนะคือพี่เอสุทธิเดชคือพี่เอเป็นพี่ใหญ่ของพวกเราแล้วก็พี่เอก็มีประสบการณ์แล้วก็แฟร์แอนด์จัดเขาก็จะบอกเลยเอ้ยอู๋มึงแรงมาละมึงเบาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็กลับมาในคือต้องบอกว่าการไปอยู่ด้วยกัน10 กว่าคน60 วันก็เรียกอะไรความถ่องแท้ของประชาธิปไตยอ่ะคือไม่มีใครได้สิ่งที่ตัวเองอยากได้ 100% แต่ต้องเป็นอะไรที่มวลรวมรับได้อยู่ด้วยกันบางทีผมก็คิดในใจว่าพี่ทำไมยุ่งกับผมขับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสักพักผมก็มานั่งนึกผมยังคุยกับอาร์ตเลยบอกพี่ก็พูดอะไรก็ได้อาร์ตเพราะสุดท้ายอ่ะถ้ารถกูพังหรือรถกูชนพี่พวกนี้คือทุกคนที่จะนั่งรออยู่กับเราฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์พูดเพราะว่าเขาจะต้องรับกับเราอันนี้ผมคิดว่าผมรับได้ Human Challenge คือเรื่องใหญ่สุดสำหรับผมนะหรือเพราะผมไม่รู้ว่ารถผมจะพังก็ไม่รู้แสดงว่ามีโมเมนต์รถพังเหมือนกันเกือบพังคือความร้อนนะครับคือเราขับผ่านโกบีเดสเซิร์ตขับผ่านทารามากันเดสเซิร์ตไป2 อันเนี่ยประมาณ2 อาทิตย์อ่ะเซนเซอร์มันฟรายอ่ะมันร้อนติดกันทุกวันจนมันฟรายที่ว่าร้อนนี่อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่คะก็ฟีลไลค์50อ่ะ50ซึ่งเราขับ50 องศานี่อยู่ประมาณสัก2 อาทิตย์ก็ขึ้นลงถือว่าปอร์เช่จังหวะพีคก็40 กว่า50คือเช้าก็จะเย็นอะไรเงี้ยหรืออย่างไปเมืองจีนอย่างเงี้ยอยู่บนเขาเหลือ8 องศาลงมา28อย่างเงี้ยวันเดียวกันน่ะในวันเดียวกันที่ขับอ่ะไข้จะกินเอาอ่ะแล้วมึงอย่าลืมคิดนะไอ้ที่มึงทิ้งไอ้เนี่ยไอ้กล่องหาอะไรบนรถโถแม่งขี้โปรยเล่นโอ้โหถ้าสแกรี่โมเมนต์ก็กล่องมึงหลุดออกมาจากหลังคานั่นแหละเหี้ยแม่งหลุดออกมาไอ้ความลำบากของผมความลำบากข้างหลังผมก็กูนะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยที่มั่นใจว่ามีคนมาเล่นเพราะว่า 20,000 กว่าโลเนี่ย60 วันไม่ทำมาหลุดครั้งเดียวมันเกิดขึ้นได้ก็ได้อย่างเงี้ยแต่เขาไม่ให้จัดการกันเลยเราก็ขับกันจนปล่อยแล้วว่าเราไม่ขับที่ทิ้งระยะวันนั้นดวงดีครับปกติจะขับห่างกันประมาณ3 ชั่วโมงรถแล้วมันขึ้นเขาแล้วก็มองมาไอ้อู๋ทำอะไรวะแม่งโหดอ่านเลยแบบไม่คิดนั่งอยู่กับเอเนี่ยมาแล้วจริงๆแล้วมันมีอีกหนึ่งความยากที่เดี๋ยวทาง AS เนี่ยจะถ่ายคลิปนี้ส่งเป็นกล่องขวัญกลับบ้านเลยค่ะมันเป็นโมเมนต์ที่คิดถึงครอบครัวและภรรยาค่ะอันเนี้ยมันหัวเราะเลยเหรอคะโอ้แสดงว่ามันคิดถึงมากๆเลยนะ from day one คิดถึงมากๆใช่เดี๋ยวกล้องอ่ะจะจ่อทีละคนเลยค่ะว่าแบบจริงๆแล้วทริปนี้ด้วยความที่เราจะต้องจากบ้านเราแบบรู้สึกไงบ้างมันยากลำบากไหมคะกับการที่ต้องทำใจกั้นน้ำตาหน่อยนะคะถ้าใครต้องการทิชชู่เดี๋ยวบอกได้เอาเริ่มที่ใครก่อนขอทิชชู่ครับขอทิชชู่เห็นบอกจะทำคลิปแล้วส่งไปให้ภรรยาผมต้องขอทิชชู่ไว้ก่อนครับค่ะเอาผ้าม็อบเลยไหมงั้นเริ่มที่พี่เอเลยดีกว่าก็เป็นคนชิลที่สุดละค่ะแล้วก็คือเนื่องจากว่าแต่งงานมานานมากก็จะไม่ค่อยมีประเด็นอะไรเวลาไปไหนทริปเนี้ยเขาจะขออย่างเดียว
เพราะทริปอื่นเนี่ยไม่เขาไม่เคยรู้เลยว่าอยู่ตรงไหนนะฮะทริปนี้ก็เราก็จะเขียนไปว่าเข้าโรงแรมมานะอยู่เมืองนี้ก็คือทำทุกวันอะไรประมาณนี้คือในกลุ่ม WhatsApp นี่ก็มีลูกสาว2 คนด้วยผมว่าเขาคงเป็นห่วงแต่เราก็โอเค พี่บอกผมว่าห่างกันบ้างก็ดีไม่ใช่หรอ อันนั้นอาจจะเป็นความรู้สึกแรกที่คิดแต่พอไปจริงๆแล้วก็มีความเป็นห่วงอยู่แล้วเพราะมันเป็นระยะทางที่ไกลมากอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ถูกไหมคะไม่เป็นไรฮะกลับมาเราก็มีอะไรต้องชดเชยฮะไปครูซกับเขาไปนั่นไปนี่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หนูนินคะก็สำหรับผมเนี่ยภรรยาเป็นคนที่เป็นตัวตั้งตัวตีเพื่อให้เดินทางนะครับคือจริงๆผมมาถอดใจก่อนเดินทางเพราะว่าไปลาว15 วันแล้วก็ไปไม่สบายพอไม่สบายปุ๊บเนี่ยมันไม่สนุกเลยอ่ะมันมีความรู้สึกว่าแบบหาหมอก็ไม่ได้หาโรงพยาบาลก็ไม่ได้หายากินก็ไม่ได้ขนาดอยู่แค่ลาวแล้วก็ไข้ขึ้นเป็นหวัดหายใจไม่ออกแค่นี้มันแบบมันถอดใจเลยอ่ะพอกลับมาถึงก็บอกภรรยาบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาทางแก้ตัวนะว่าจะขอถอนตัวแต่ภรรยาก็บอกว่าเธอไปเถอะครั้งหนึ่งในชีวิตเขาก็จะเหมือนกับผลักดันว่าให้ไปแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาภรรยาพวกเราทั้งหลายเนี่ยก่อนเดินทางเขารวมตัวกันเขาไปเจอกันเนี่ยไปทานข้าวกันแล้วก็ผู้หญิงจะคิดเยอะกว่าผู้ชายนะเขาจะคิดถึงเรื่องความปลอดภัยเรื่องหมอเรื่องสถานที่พยาบาลอะไรอยู่ตรงไหนเขาก็จะทำกันบ้านไว้ก่อนแล้วก็รวมถึงว่าเนี่ยถ้าเกิดคนไปหัวใจวายจะทำอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเราถึงได้คิดเอาเครื่องดูนี่นั่นไปมันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผู้หญิงคิดอ่ะไม่ใช่ผู้ชายคิดผู้ชายอยากจะไปอย่างเดียวอย่างอื่นไม่คิดเรามีเครื่องปั๊มหัวใจจริงๆนะไอ้เครื่อง AED แบบอันเล็กๆอ่ะติดรถไปอ่ะพี่แจ็คเอาไว้แล้วใช้เป็นด้วยนะแล้วก็พอระหว่างทางก็ภรรยาก็จะถามแค่ว่าทำไมเธอชอบโทรหาฉันเวลาเธออยู่ด่านเพราะผมอยู่ด่านที4 ชั่วโมง3 ชั่วโมง7 ชั่วโมงผมก็ไม่รู้จะคุยกับใครไงผมก็คุยแต่กับภรรยาเนี่ยแล้วก็เขาก็เห็นว่ามันก็ทรมานนะแต่เขาบอกเขาภูมิใจมันเหมือนแบบได้เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะพี่วินพี่เต้นนะคะของผมจริงๆคล้ายคุณเอก็คือคบกันมานานแล้วแต่ว่าก็ใช้วิธีนี่แหละอัปเดตกันว่าวันนี้ถึงแล้วนะอยู่นี่อย่างเงี้ยก็คล้ายๆกันเลยของคุณเอก็สบายๆเพราะว่าปกติผมเวลาทำงานก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเป็นเวลาอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ทริปนี้มันคุยกันมานานแล้วว่าโอเคจะไปยังไงแล้วก็มันก็เราไป4 อาทิตย์แล้วกลับมาแล้วเลข2ก็ไปด้วยกันเจอกันครึ่งทางแล้วอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะโอเคเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันสื่อสารกันง่ายไงดึกๆก็เอาวิดีโอคอลสักหน่อยอะไรเงี้ยเชิญพี่อู๋ค่ะแต่ของพี่อู๋นี่ไม่ต้องตัดคลิปใช่ไหมคะพูดดีๆนะพูดดีๆนะตัวจริงเสียงจริงเราฟังอยู่ที่พูดดีๆนะเมียนั่งอยู่ตรงนั้นนะพูดดีๆนะค่ะกูเห็นเมียมึงยกโทรศัพท์ถ่ายด้วยนะหลักฐานเลยหลักฐานครบเลยนะหายใจไม่ทั่วท้องก็เอาเรื่องเมียก่อนละกันจริงๆมันมีแบ็กสตอรี่ว่าทำไมพี่เอภรรยาเขาถึงเป็นห่วงขนาดนี้ค่ะไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกเอาตัวมึงเองให้รอดก่อนก็ขอบคุณเมียครับขอบคุณครับขอบคุณภรรยาที่ให้ไปเพราะว่าผมลูก4เนาะคนโต10ตอนผมไปคนโต16ยังไม่17 9 ขวบก็4 คนภรรยาก็รับมือคนเดียวก็ปล่อยให้ไป2 เดือนผมคิดว่าหายากที่จะมีผู้หญิงใจกว้างและมีความอดทนขนาดนี้นะครับแม่งอยู่เป็นมันเป็นเส้นบางๆระหว่างใจกว้างกับรู้เท่าไม่ถึงการแต่ผมไปแล้วก็ไปเลยก็ human element มันเป็นเรื่องยากของทริปคืออย่างที่บอกอยู่ด้วยกันทุกวันเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนกินอาหาร3 มื้ออยู่2 เดือนมันก็มี conflict มี friction มีแรงต่างต้องบอกว่าแก๊งภรรยาเป็นแบ็คดอร์ให้พวกเราคือเรามีอะไรเราทุกคนเนี่ยเราก็คุยกับภรรยาเราก็ปรึกษากันแล้วก็มีโซลูชันกลับมาป้าเบากันหน่อยนะพี่เต้นเขาเหนื่อยนะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีเหมือนแบบมี moral support ออนไลน์คือกูไปโทรไปฟ้องเมียมึงนั่นแหละเนี่ยครับดูโอผมเนี่ยครับดูโอผมค่ะเดี๋ยวไม่มีบูลลี่ไม่พอให้เมียมันลุมบูลลี่ด้วยพี่เอครับพี่เอคะเป็นยังไงคะเหมือนทุกคนครับจบตอบเซฟเหมือนข้อดีของทุกคนที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ผมทำเหมือนทุกคนครับแล้วจากที่เราไปอะค่ะโอเคเป็นทริปชายล้วนเนาะ
อยากจะถามว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปผจญมาขนาดเนี้ยเหมาะไหมถ้าครั้งที่2เราจะมีชวนภรรยาไปมันยากลำบากขนาดไหน ไม่เหมาะ ไม่เหมาะเลยใช่ไหม ไม่เหมาะ ไม่หนุก ตอบออกไม่ได้ คือไม่เหมาะนี่อะไรไม่เหมาะเนี่ยคือถ้าไปร่วมพวกเราคงจะเหนื่อยแล้วไม่ไหว แล้วคงเหนื่อยกว่านี้ ไม่ใช่เพราะว่ามันลำบากไง คือ มันลำบาก ห้องน้ำอ่ะห้องน้ำ ใช่ ยังเป็นอะไรที่ มันลำบาก รุนแรงครับ คือแต่ละที่ที่เราไปมันบางประเทศเนี่ยพอมันไกลออกไปมันก็แบบค่อนข้างจะแย่บอก มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ การกินการอยู่โอเคนะ ส่วนใหญ่จะโอเค แต่การกิน ที่หรูอยู่สบาย ห้องน้ำอะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้แบบมันไม่ได้ง่ายอะฮะ คือบางสต็อปเนี่ยวิ่งจนน้ำมันหมดอ่ะมันคือปั๊มนี้ไปปั๊มนั้นคือไม่ใช่ว่าแบบชั่วโมงนึง2 ชั่วโมงพักนะคือลากกันจนน้ำมันหมดเพราะมันไม่มีอะไรเลยมันทะเลทรายล้วนๆคือมันไม่รู้จะจอดอะไรอ่ะ คืออย่างยกตัวอย่างอย่างที่จีนเนี่ยสมมุติว่าพอมันออกไปไกลตรงแถวทะเลทรายอ่ะมันจะมีสต็อปรถใช่ป่ะ ค่ะ เราก็ลงไปถ่ายรูปอ่ะแต่จริงๆแล้วตรงนั้นน่ะคือจุดขี้แต่ไม่มีห้องน้ำจุดอุจจาระขอโทษครับ จุดในการปล่อยปลดทุกข์ ใช่แต่ว่ามีห้องน้ำนะมันก็คือโล่งๆอ่ะแล้วมันก็คือเวลาเราเดินก็ต้องระวังอ่ะเพราะว่าตรงนั้นอ่ะคือสต็อปแล้วแต่ว่ารู้ใช่แต่ว่าขับไป เพราะพี่เอเปิดประตูลงไปแล้ว คือ คนแรก คือทุกคนก็ต้องหยุดตรงนั้นเพราะว่า300 กิโลนั้นน่ะไม่มีห้องน้ำเลยอย่างเงี้ยแล้วมันก็ มันเป็นไฮเวย์ซึ่งมันไม่มีที่จอดเลย ใช่ นอกจากตรงเนี้ย เราก็จอดไงเพราะตรงนี้ถ่ายหน่อยแต่โหลงไปแล้วแบบ กลิ่น เชื่อ แบ เล บ ยเนี่ย สุด คือจีนมันระยะทางมันยาวไกลมากเพราะฉะนั้นเนี่ยสต็อปแต่ละอันเนี่ยมันจะอยู่ห่างกันมาก ค่ะ คือคุณก็ต้องคอลคูลเลตว่ามันจะสต็อปหนึ่งประมาณ EV 1 ถังอ่ะ ค่ะ EV ชาร์จประมาณ300 กว่าโลอ่ะประมาณนั้นอ่ะ ประมาณนั้นนะ เขากะจาก EV ว่าสถานีนี้ไปถึงสถานีหน้าอะไรเงี้ย พอดี มันก็3 ชั่วโมงกว่าที่ไม่มีห้องน้ำอ่ะ ค่ะ ครับ เพราะฉะนั้นที่เห็นสวยๆก็คือ ทุกคนมีความอดกลั้นเหมือนกันในการที่ลงไปทำคอนเทนต์ บางอัน บางอัน ไม่ใช่ทุกอย่างแต่ว่ามันก็จะมีอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆอะฮะ แล้วจากที่เราไปมาเนี่ยค่ะถ้าเลือกได้อย่างรถปอร์เช่ของพี่ๆแต่ละคนที่เอาไปจริงๆแล้วเป็น5แบบ5สไตล์เลยนะรู้สึกมันตอบโจทย์เราไหมกับการที่เราเอาไป หรือถ้าเรามี second thought เรามีคิดอยากจะเอาเป็นรุ่นไหนไปแทนด้วยไหม ของผมยืนยันครับว่าผมภูมิใจและเอาคันนี้ไปเนี่ยมันเป็นฝันที่เรา ค่ะ เรามีร่วมกันแล้วก็เราก็ทำมันสำเร็จก็เป็นความภูมิใจอีกแบบหนึ่งแล้วก็ทริปต่อๆไปก็จะเป็นรถคันนี้ครับ นี่พูดไว้แล้วเลย แล้วแบบเพราะเราจริงๆเป็นพี่ๆทุกท่านเป็นเขาเรียกว่าเป็น Porsche enthusiast ทุกท่านนะคะเคยคิดไหมว่ารถเรามันจะได้ถึงลิมิตขนาดนี้ เพราะว่าคนก็คือลำบากรถก็คือที่สุดของความลำบากเหมือนกันเพราะแต่ละวันนี่คือกด 6-8 ชั่วโมงหมดเลย ความอดทนหรือถึกของรถเนี่ยค่ะ ต้องตอบหน่อยสิ แล้วพี่ไม่ต้องตอบ ไม่แดงไม่ต้องตอบ ไม่แค่จะบอกว่ารถผมอ่ะมันเหมาะแล้วมันสบายมาก ค่ะ ตัว เพราะว่า Porsche ใช่ Cayenne SE Hybrid ตัว Coupe ใหม่ตัวล่าสุด ตัวปัจจุบันเนี้ย ค่ะ คือขับสบายคือตอบโจทย์ทุกอย่าง ขับสบายเร็วแรงคนข้างหลังนั่งสบายใส่ของได้คือมันน่าจะเป็น perfect companion ของทริปนี้ ค่ะ ครับแต่ว่าก็โอเคก็ต้องบอกว่าอย่างพี่ตีขับ GTS อ่ะเขาก็ภูมิใจของเขาว่า ค่ะ มันเป็น challenge ที่เขาทำสำเร็จ เพราะว่ามันก็จะเป็น difficulty ของ level up อ่ะที่มันทำได้อะไรเงี้ยแต่ของผมก็เนี่ยแหละครับคิดกันเลยนะ ไม่แต่จริงๆต้องบอกว่าพวกเราบริหารจัดการสถานการณ์ด้วย เพราะว่าอย่างบางทีผมจะเจอปัญหาว่าลมมันแรงมากจนรถผมแบบมันสเวย์วิ่งไม่ได้ ค่ะ เต้นก็จะมาวิ่งบังลมให้ คือเราวอคุยกันแล้วเต้นบังลมเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเดินทางได้ ค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่บังเนี่ยคือพี่เอตามมานะพี่เอเห็นนี่คือรถแบบรถมันสายขึ้น คือลมมันมาจากข้างๆนะแบบแล้วมันเป็นทะเลทรายไงมันก็แบบลมแรงมากเลย ตอนแรกก็นึกว่าจะเลี้ยวไปไหน แต่จริงๆไม่ได้เลี้ยวโดนลมสอย ไม่ได้เลี้ยวอะ ว้าว อย่างนี้ถ้าคนที่เห็นพี่ๆทุกคนเนี่ยไปปลูกกันมาขนาดนี้แล้วอินสปายพวกเขาสิ่งแรกที่จะบอกเขาเลยว่ากับการไปโรดทริปแบบเนี้ยมันคืออะไรคะ ผมคิดว่าโอกาสอำนวยสุขภาพได้ให้ไปลองดูหลายที่เลยว่าโอ้เด็กๆหัวเราะยิ้มแย้ม วิ่งเล่นโดยอิสระเลยแล้วก็ปลอดภัย ค่ะ แบบบางประเทศเราก็จะเห็นว่ามันมันเริ่มน่ากลัวแล้ว มันทำให้เราเห็นโลกในอีกมุมหนึ่งไม่มีทางได้ไปทางอะไรแบบเนี้ยนอกจากคุณขับรถไปอ่ะ ค่ะ ขอบคุณพี่เอค่ะ พี่หนูรินคะ ของผมนี่ก่อนเดินทางเนี่ยผมตั้งจิตอธิษฐานไว้เลยนะครับว่า
ผมจะต้องไม่อารมณ์เสีย ผมจะต้องไม่โมโหหิว ผมจะต้องไม่มีเรื่องมีราวอะไรกับใคร นี่ขนาดตั้งจิตอธิษฐานไว้แล้วนะครับ ตั้งใจอธิษฐานทำสมาธิไว้แล้ว ทำสมาธิสุดๆไม่หรอกคือเราเดินทางเป็นหมู่คณะเนี่ย ค่ะพี่ มันไม่มีอะไรที่เราจะพอใจได้ตลอดเวลา ค่ะ นี่ขนาดควบคุมแล้วนะครับถ้าไม่ควบคุมยิ่งกว่านี้อีก กลับบ้านตั้งแต่แรกแล้วเรื่องนั้นอ่ะ หิวคือสมมุติว่ากินข้าวกลางวันบ่าย 2กินข้าวเย็น3 ทุ่ม4 ทุ่มอ่ะแล้วมันขับรถตลอดอ่ะมันเหนื่อยนะ ค่ะ แล้วพอมันหลายๆวันปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยแค่คนพูดผิดหูนิดนึงมันก็อารมณ์เสียแล้วอ่ะ ไม่แต่รถหนูนีนมันลำบาก มันโหดด้วยไง มันโหดมาก รถพี่วินเป็นการแบบบททดสอบชีวิตมากๆเลยนะคะ เสริม ไม่จริงๆแล้วก็เตือนแล้วนะครับเขาก็ เขาไม่เชื่อครับ เพราะว่าพี่จะสร้างประวัติศาสตร์เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นมันต้องผ่านความยากลำบากนิดนึง แล้วถ้าคนที่อยากจะเอารถที่อย่างเงี้ยรถที่โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะเอาไปได้ พี่จะ คือ เตือนหรือบอกอะไรเขาคะ ผมบอกอย่างนี้ครับ ความจริงเนี่ยคือมันคือการบริหารจัดการมากกว่า คืออย่างผมไปกันเนี่ย3 คนรถ2 คัน ค่ะ แล้วผมบอกเลยว่าผมขับเช้าเพราะบ่ายผมจะง่วง แล้วก็ผมก็ไม่เคยปิดบังใครเลย ไอ้พวกนี้มันจะถ่ายลงทำคอนเทนต์ยังไง ผมก็จะนอนอ่ะ คือบ่ายผมง่วง ผมนอน เช้าผมขับ ค่ะ แต่คือสปิริตของผมคือเวลาผมลุกจากรถคันนี้ ผมจะไปนั่งรถเซอร์วิส ค่ะ ผมจะไปข้ามไปนั่งรถคันอื่น เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าคนที่ไปกับเราอีก2 คนเนี่ยมันคือเราต้องรักษาน้ำใจเขาด้วยว่า ค่ะ คือเรา3 คนอยู่ในรถ2 คันนะครับแล้วก็มันก็บริหารจัดการได้ดีมันก็ทำให้เราไปได้ถึงไงมันไม่ใช่แบบจะเก่งจะขับคนเดียวทุกวันทั้งวันมันก็บอกตรงครับมันไม่ไหว ค่ะ ครับ แล้วก็จะเสริมนิดนึงก็คือสุดท้ายต้องตั้งกฎว่าทั้งหมดที่ไปอ่ะวันหนึ่งอ่ะมีสิทธิ์เหวี่ยงได้แค่คนเดียว เป็นกฎเหล็กเลยนะ คือใครเหวี่ยงก่อนโอเคมึงได้ไปแล้วทั้งวัน คนอื่นมึงต้องโอเคหมดต้องยอมหมด ต้องรอวันอื่น ใช่ แล้ว แต่ คิว มึงอีกวันมึงจะเหวี่ยงไม่ได้แล้วนะมึงต้องจนครบรอบก่อน เป็นการเรียน ต้องหัดกันเหวี่ยง แล้วถ้าพี่เต้นต้องบอกคนที่อยากจะไปแบบเนี้ยดูช่องพี่ๆแล้วอุ๊ยอยากไปมากเลยรถทริปขับขนาดนี้พี่เต้นจะบอกเขาว่าอะไรคะ ไปนะครับ กลับมาจะเลิกคบกันครับ คือ ไปเลย สิ่ง ครับ คือจริงๆอย่างที่พี่เอกับหนุนบอกอ่ะคือมันประสบการณ์จากการขับรถมันเหนือกว่าประสบการณ์การเดินทางทั้งหมดอยู่แล้ว เพราะว่าสิ่งที่เราได้สัมผัสตั้งแต่อาหาร ค่ะ เอาอาหารไล่ไปตั้งแต่อาหารไทยจีนแบบเผ็ดไม่เผ็ดจนจีนผสมแขกอะไรอย่างเงี้ยคือความรู้สึกที่เราได้รับเปลี่ยนไปตลอดทาง หรือว่าการสัมผัสกับคนจริงๆสิ่งที่ประทับใจที่สุดเลยคือคนที่เราเจอคิดว่าทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันว่ามันไม่น่าเชื่อว่ามิตรภาพที่เราได้ระหว่างทางอ่ะคือคิดว่าไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเป็นขนาดเนี้ย ค่ะ ที่เราแบบรู้สึกเหมือนเป็นดาราอะไรอย่างนี้ดีกว่า ไปไหนก็มีคนเข้ามาขอถ่ายรูปคุยเนาะอะไรเงี้ยจนกระทั่งมีวันเราจอด2 วันจอดแล้วเราก็ออกไปเดินปกติแล้วเราก็รู้สึกว่าอ้าวนี่ไม่มีใครเราไม่เห็นมีใครมาสนใจเราเลย แต่จริงๆแล้วมันคือโอเคมันเป็นเพราะเราขับปอร์เช่ไปด้วยไงก็บวกกับการที่แบบเขาไม่เคยเห็นรถพวกนี้มันก็ทำให้เขารู้สึกแบบเหมือนอยากจะเข้ามาคุยเข้ามาสัมผัสเข้ามาถ่ายรูปด้วยเข้ามาคุย อยากจะรู้สตอรี่ของเราว่ามึงทำอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ยมาทำไม ทำไมไม่มีตั๋วเงินค่าตั๋วเครื่องบินเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ มันก็เป็น experience ที่ผมว่ามันถ้าไม่ใช่การเดินทางแบบนี้มันจะไม่มีทางได้ เปิดโลกทัศน์นะสำหรับผมรู้สึกว่ากลับมาจากทริปเนี้ยชีวิตผมเปลี่ยนมุมมองผมกับชีวิตผมมาเปลี่ยนผมว่ามันก็ พอกลับมา คุ้ เมื่อไหร่ แล้ว ทำไมเดินไปไม่มีใครทักกูเลยวะ ไม่ชิน กูไม่ได้ทำเหรอ ภาวะซุปตามันหยุดแค่ตรงนั้น โอ้ค่ะ จริงๆไม่หยุดนะฮะผมกับชยานินไปไหนก็จะมีคนเข้ามาทัก อันนี้เล่าให้ฟังหรือขิง ว่าอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง ขิงแหละ เรื่องจริง ค่ะ เรื่องจริง อืม อย่างเมื่อวานนี้ก็ยังนะ ใช่เขาก็จะบอกโอ้โหพี่หนูดูโง่ตกพี่โง่เปล่าเนี่ย ที่ไปทริปนี้ใช่ไหมคะเอามาต่อที่พี่โอค่ะ ผมอยากเห็นความสัมพันธ์ของความเปลี่ยนนะว่าจากเราหัวดำๆไปเป็นฝรั่งหัวทองๆมันมายังไง เพราะว่ามันเป็นเส้นทางสายไหมเส้นทางสายไหมไม่ได้ไปมองโกลนะเส้นทางสายไหม ค่ะ มันจะเป็นเทรดรูท ค่ะ เราก็จะได้เห็นจริงๆเรื่องของคนที่มันเปลี่ยนไป คือคุณขับไปเติมน้ำมันคุณคุยกับคนคุณเจอเอง คุณรู้ว่าเมืองนี้ห้ามลงจากรถอย่างที่พี่หนูว่าอย่างเงี้ยหรือเนี่ยไปจมทรายเล่นอย่างเงี้ยคือโซ ไป น จมทรายเล่น นะก็สำหรับผม สีสัน สิ่งที่ได้คือประสบการณ์กับการเจอคน แล้วก็ได้เจอจริง ๆ ว่าเวลา culture มัน change เนี่ยการผสมกันการเจอกันการเปลี่ยนไปวัฒนธรรมอาหารประเพณีเนี่ยมันเกิดจากความจำเป็น
เขาอยู่ในทะเลทราย อันนี้เขาอยู่ชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแนะนำคนอื่นเนี่ยคือส่วนตัวนะผมก็ปีนี้จะ50ผมรู้สึกผมโตขึ้นเยอะมากกับทริปนี้2 เดือนเนี่ยผมคิดว่าผมโตขึ้นมากกว่าใช้ชีวิต10 ปีที่ผ่านมาเพราะพี่เต้นพาไปเละเทะไหนมาก็ไม่รู้ไม่เคยได้โตแต่พอไปทริปเนี้ยได้ ถ้าไม่ใช่พวกเรา 2 เดือนโตเลยจบ ถ้าไม่ใช่พวกกูมึงโดนหมกทะเลทรายไปเลยไอ้เหี้ยงั้นอยู่แถวทะเลทรายกับรถของมึงนะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ พี่เอคะนี่จริง เดี๋ยว ๆเนาะ คือทุกคน พี่เอ ก็พูด คะ ไปหมดละว่าที่ผ่านมาประสบการณ์ที่ไปดีอะไรยังไง ผมก็แนะนำให้ทุกคนไปนะ แต่ต้องขับปอร์เช่ไป นี่โอ้โห ถูกไม่ ปรบมือหน่อยสิคะ อยู่เป็นวะ โถยังไงต่อคะต้องขับ อันนี้ ถูก ต้องขับปอร์เช่ไปครับ ค่ะ ขับ Porsche อันนี้เสริมพี่เอกรอบหนึ่งคือ เราไม่ใช่คนไทยกลุ่มแรกที่ขับรถจากกรุงเทพไปสตุตการ์ดไปอัมสเตอร์ดัมไปปารีสไปไหน มีคนไทยทำมาหลายแล้ว ค่ะ แต่ว่าเราเป็นกลุ่มแรกที่ขับรถปอร์เช่ไป ค่ะ อย่างที่พี่เต้นบอกคือไปไหนแล้วก็มีมิตรภาพ คนก็อยากจะคุยกับเรา อยากจะสงสัยทำไม เป็นดาราเลยแหละนี่พูดจริงบางวันหน้าโรงแรมเนี่ยมีคนมาดูรถเนี่ยเป็นร้อยนะ จนเริ่มกลัวนะ จนแบบ จนบางทีเริ่มกลัวว่าแบบถ้าเกิดมันหลุดไปว่าเราถึงไหนเนี่ยอันตรายมันจะเกิดกับเรา เหมือน ได้ อาจจะมีคนดักอะไรไหม จนโรงแรมต้องเรียกตำรวจมา คือมีที่ คาซัคที่จีน ที่คาซัคสถานเนี่ยคนมามุงกันเยอะจนแบบเด็กลูกเด็กเล็กแดงให้แม่เรียกแท็กซี่พามาส่งแม่มารับอะไรแบบอยู่ตั้งแต่4 โมงยัน4 ทุ่มอะไรเงี้ยจน เขาชอบ แล้วมีแบบรถซิ่งมาเปิดเพลงจนในสุดตำรวจต้องมาเคลียร์ ค่ะ ไม่งั้นไม่จบอะคือ ไอ้อู๋เอาโต๊ะมาตั้งนั่งกินเหล้าดูเขา เป็นที่ฮือฮาแล้วก็ โน่นนั่งกินอยู่กับผม อะไร ไอ้นี่ด้วยมันนั่งข้างผมมีรูป เป็นอะไรที่คิดว่าถ้าไม่ใช่พูดกันจริงๆนะไม่ได้โฆษณานะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้เอาปอร์เช่ไปเนี่ยอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ที่ดีขนาดนี้ มันเป็นประสบการณ์พิเศษจริงๆก็ต้องยอมรับคือถ้าเราขับ welcoming มาก เราขับรถปกติทั่วไปมันก็ ค่ะ แต่นี่คือมัน มันว้าว มันว้าวจริงๆ ทุกคนคือว้าวและให้ ใช่ การต้อนรับ คือมัน ดี เป็น มากๆ มันเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นน่ะคืออย่างบางคนเนี่ยแรกๆเราไปที่จีนเรามีเด็กมายืนดูรถเราให้เขาเข้าไปนั่งนี่น้ำตาเขาจะไหลเลยนะเขาแบบในชีวิตเขาฝันว่าเขาวันหนึ่งเขาจะนั่งอยู่ในปอร์เช่ ค่ะ แล้ววันเนี้ยเขาได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า ค่ะ เขาแค่เห็นแต่ในรูปเห็นแต่ในมือถือ ไม่เคยเห็นคันจริงอะไรอย่างเงี้ย และไม่เคยเห็นรถพวงมาลัยขวา ไม่มีเคาะกระจกขับรถอยู่แล้วก็มาเคาะกระจกทำไมพวงมาลัยมึงอยู่ทางขวา ถามแบบนี้เลย ถามแบบนี้เลยแล้วก็ คือเรา ต้อง เราใช้ ใช้ Google เราใช้ Translate ตรงไฟแดงอ่ะ ค่ะ นี่มือ translate ผมอยู่โน่นใช้อาร์ตโน่นผมว่าอาร์ตจะคุยเลยบอกว่ารู้แล้วล่ะว่ามาริโอมันรู้สึกไงวันๆนี่ เบอร์นั้น การเป็นเซเลบมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ค่ะ โอเค มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะอยากจะให้พวกสรุปขอ1 คำสำหรับทริปนี้แล้วก็ปอร์เช่นิดนึงค่ะของแต่ละท่านเลย ว่าถ้าพูดถึงแบบที่สุดแล้วทริปเนี้ยมันระบุได้ใน1 คำนี้คืออะไรฝั่งนี้ เดียวน่าจะยาก ถ้าให้ผมสรุปก็คือปอร์เช่ครับต้องปอร์เช่เท่านั้นที่จะขับไป ค่ะพี่อู๋ค่ะ เพื่อนครับ เพื่อน อุ้ยน้ำตาไหลเลย มิตรภาพ มิตรภาพ อย่าก๊อป ค่ะ เด็ก ไม่คิดไม่ออกขอยืมหน่อย เฟรนชิพครับ friendship มีใครให้ภาษาอื่นอีกไหมคะพี่เอเอาละเขาเล่นง่ายกันทุกคนเลยพี่เอเอาไงดี พี่ห้ามพูดว่าเหนื่อย ไอ้พวกนี้มัน สนุก สนุก พี่เออาจจะคิดใหม่แล้วจริงๆน่าจะเริ่มที่พี่เอนะคำมันจะได้ไม่หมด ไม่ฮะผมสำหรับผมอะผมคิดว่ามันเป็นความรักระหว่างเรากันเอง แล้วก็คนที่มาหาเราเนี่ยเขาก็จิตใจเขาบริสุทธิ์อ่ะคืออย่างเด็กๆอย่างอะไรเงี้ยเข้ามาหาคือมันเป็นเลิฟแบบเป็นคอมมูนิตี้เลยค่ะ และนี่ก็คือนักผจญภัยทุกท่านนะคะ ขอเสียงปรบมือให้พวกเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วถ้าสัมภาษณ์กันยาวๆนี่น่าจะเป็นวันได้เลยนะเพราะเรื่องมันล้นจริงๆก็ไปติดตามได้ในทุกช่อง ขอ ทาง นิดนึง เนาะ ได้ไหมเตรียมของมาแล้วอะไม่เมื่อกี้ในคำถาม เห็นว่าแบบเหมือนมีการให้ของระหว่างทาง อันนี้ก็จะเป็นแบบ Porsche Club ที่มารับเรา ค่ะ เขาก็จะเซ็นมาให้ทุกคน คือที่ยุโรปเนี่ยปอร์เช่ขับเยอะมากในเฉพาะเยอรมนีกับออสเตรียเนี่ยมีปอร์เช่ขับรวมกันเกือบ100 ขับ ว้าว
แล้วเขาก็คือตามมาเจอพวกเราเพราะเขารู้เรื่องราวของทริปเราอยู่แล้ว ใช่ เกิดขึ้น ไม่มันเหมือนเขาเป็นครอบครัวเดียวกันมาต้อนรับคนในครอบครัว ค่ะ แล้วก็พาไปส่งในอีกเขตแดนหนึ่ง ค่ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็มารับ กลุ่มก็มารับ กลุ่มก็มารับ ท่อต่อกันไปเรื่อยๆจนถึงสตุตการ์ดอ่ะ โอ้โห น่ารักมาก ดีมากๆเลย แล้วก็อันนี้เป็นศิลปินที่เขารู้ว่าเราจะไปที่ทาเลบิซี่จอร์เจีย ที่เบลิซี่ อะไรนะ ทบิลิซี ทิปซิ จน ซี่นั่นน่ะ กลับมาจนถึงพี่เต้นก็ยังพูดชื่อเมืองเขาไม่ถูก นะครับเขาก็แล้วเราก็ไปปอร์เช่มีดเนาะที่ ใช่ ปอร์เช่เซ็นเตอร์ ค่ะ แล้วก็มีคนเนี้ย Almighty เป็นศิลปินอัลมาตี้อัลมาตี้เหรอ มาตี้ อามาตีใช่ แล้วก็มีศิลปินชื่อเนี่ยเอลกานอเขาก็เตรียมทำรถคันนี้ไว้ให้ผม แล้วก็เอามาให้ ค่ะ ก็แบบก็งงเหมือนกันนะเขาก็แบบน่ารักอ่ะ นี่เขาตั้งใจมากๆเลยนะคะ ใช่ขอบคุณครับ แล้วก็ไปในรัสเซีย รัสเซีย ไป มี เจ อะไร อ คะ ไบเกอร์แล้วก็คุยกันใช้ Google Translate แล้วก็บอกว่าก็คุยไปคุยมานี่เขามีชัปเตอร์ในเมืองไทยด้วยนะนู่นนั่นก็คุยกันกับผมเนี่ยเขาบอก I have gift for you เขาบอก I have gift for you แล้วมันก็เดินมาแล้วมันก็เอามีดมาให้อันนึง แล้วยังไง ผมก็ คะ แล้วผมก็เลยถามว่า is this used if it's used I don't want it มันบอกไม่เอี่ยมเลยอะไรเงี้ยก็บอกเป็นธรรมเนียมที่เขาจะให้มีดกับเฟรนชิพใหม่ๆ โอ้ ผมก็บอกโอเคงั้นมึงเอาเสื้อกับหมวกกูไป จบนะประมาณนี้ครับ ระหว่างทางจะมีเรื่องราวแบบเนี้ยไปตลอดทาง มันมีลูกประคำด้วย ผม นะ ผมมีผู้ชายแบบกำยำอ่ะเหมือนนักเล่นกล้ามอ่ะ ค่ะ 4 คน ค่ะ รถดำฟิล์มดำแคปคัมรี่ขับมา แซงพวกเรา แซงพวกเรามาประกบข้างรถผมแล้วเปิดหน้าต่างตีกระจกรถตัวเองตีประตูรถตัวเองเนี้ยให้จอดอาร์ตบอกพี่ไม่จอดพี่ยังไงก็ไม่จอดจอดมันดูไม่น่าคือแบบ มันดูไม่น่าจอดแล้วแหละ ดูไม่เฟรนลี่อย่างนี้ ทุกอย่าง เฟิร์มอ่ะค่ะ ข่าวเฟิร์มอ่ะไปถึงเสร็จเราก็อันนี้อยู่ในรัสเซียเนาะเราก็มันก็จะมีด่านอาหารคอยดักตรวจรถตรวจอะไร เพราะว่ามันชายแดนอ่ะมันคือรัสเซียมันก็กำลังอ่อนไหวอยู่เนาะ ค่ะ จอดปุ๊บไอ้แคมรี่คันนี้พุ่งเข้าไปใส่ทหารเนื้อใจแม่งโดนยิงแน่นอน ลงไปถึง4คนจอดปั๊บคนหนึงวิ่งออกไปกระโดดกอดทหารก่อนขอบคุณที่หยุดพวกเราแล้วอีกคนหนึงเนี่ยรถผมอะอยู่คันเกือบสุดท้าย ค่ะ เขาวิ่งถืออะไรก็มาไม่รู้วิ่งมาตั้งแต่รถผ่านรถพี่เอผ่านรถพี่ตี ผ่านรถกูด้วยกูจะแหกด่านอยู่แล้วตอนนั้นนะ มาถึงรถผมค่ะ ที่เต้นนะเขาเตรียมทิ้งผมละเขากะว่าเดี๋ยวเขาออกนี่ กู ไป ถ่ายวิดีโอเลยถ่ายวิดีโอรอเลย กะว่าไอ้อูโดนละ ค่ะ เขาในใจเขาคิดว่าผมมาไปปาดเขามาแล้วเขาตามมาหา โอ้ เรื่ โห อง ค่ะ ปรากฏเขาวิ่งมาแล้วเขาเอาลูกประคำมาให้ ว้าว ลูกประคำ ลูกประคำไม้นี่แหละแบบ ค่ะ ลูกประคำสวดมนต์นี่แหละ ค่ะ คือแล้วคืนนั้นเราก็ไปดูอาร์ตก็ไปเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตดูปรากฏว่ารถ โอ้ ผ โห มเนี่ย เล่าเหมือนเป็นคนดี พี่เออย่าพึ่งสิพี่เออย่าพึ่งหยุดก่อน วอปั๊บผมไม่เอานะผมไม่เอาแบบ กลัว อย่าพึ่ง ตัวเขาใหญ่มากครับ ค่ะ ตัวใหญ่แบบตัวใหญ่จริงแล้วมาแบบอย่างเงี้ย มึงรับไปเถ อย่างเงี้ อะ ย มึงรับไปเถ สี่ อะ คนน่ะ เดี๋ยวไอ้ น่ากลัว คิด มาก เดี๋ยวมีปัญหา เดี๋ยวเขาหาว่าไม่รักไมตรี ผมไม่เอา ค่ะ ในที่สุดมันก็รับไป คือแล้วอาร์ตก็ไปเสิร์ชดูกลางคืนปรากฏว่าในศาสนาคริสต์เนี่ย ค่ะ พระแม่มารีเนี่ยเขาถือดอกมะลิเนี่ยเป็นเครื่องบูชาพระเยซูเจ้า ค่ะ เขาก็คงเป็นพวกแบบข้างศาสนาหน่อยๆอ่ะ ค่ะ เรามาเป็นดอกมะลิมาเต็มคันก็เอารูปประคำมาให้เราไม่รู้ทำไมเราก็แขวนไว้หน้ารถ เท้าความนิดนึงก็คือรถคันที่พี่ อีดอก เก็บ ครับ ไปจะมีดอกไม้เป็นดอก ชื่อ มะลิ น้องอีดอกน้องมันไม่ใช่น้องเอา ดอก ดีๆ มะลิ น้องดอกมะลิน้องดอกมะลิค่ะ พี่เต้นเขาชอบเติมคำว่า e ให้ดูฝรั่งขึ้น ใช่ครับ อย่างนี้ใช่ไหม e hybrid ฮะ e hybrid จะมี โค เรื่องราวแบบเนี้ย ค่ะ ตลอดทางอย่างน้องคนจีนที่เราให้เสื้อไปเก็บของมาแล้วไปอยู่ที่โรงแรมเดินลงมา ก็จะมีเนี่ยเด็กอยู่2คนที่ยืนดูรถเราไปดูรถเรามาเนี่ยจนแบบอยู่เป็นชั่วโมงอ่ะจนเรากินข้าวเสร็จลงมาก็ยังอยู่ก็เลยเอาเสื้อยืดไปให้เขา แล้วเขา ไม่ ยังไง เขาดูตอนเย็น ค่ะ แล้วพอเช้าเรามาเอ๊ะมันยังอยู่ทั้งคืนหรือว่ามันเพิ่งมาใหม่เพราะมันเช้ามากที่เราจะออกเนี่ย ค่ะ ปรากฏว่าเขากลับมายืนอยู่แล้วก็ถือธงจีนใช่ไหมมาถือธงจีนปุ๊บเนี่ย น่ารักมาก เอาธงอ่ะมาให้เราก็ไปคว้าเอาธงไทยมาแลกกับเขา ค่ะ แล้วคนก็เริ่มมามุงดูเราก็เลยเอาธงจีนอันเนี้ยไปติดบนเสาอากาศวิทยุ ค่ะ รถ ค่ะ แล้วก็เราก็ขับไปเป็นธงจีนไปไหนคนเขา อยู่บนไฮเวย์ด้วยกันเขาก็จะขับมามองแล้วเขาก็จะแบบยกนิ้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเราก็ให้เกียรติคนในประเทศเขาใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอเป็นช่วงเวลาถ่ายรูปดีกว่า ที่ระลึกของทุกท่านขอเชิญพี่ๆนักพากย์ทุกคนนะคะ
เต้นอูดูโอ powered by Trough Tross Roll On Shower Blast ทุก move หอม fresh reset ความสดชื่น Midas Window Film in partnership with Tag Heuer Beer Singยางมิชลินยางที่เต้นอูดูโอเลือกใช้ Heritage Motoring Club, automotive inspired enthusiasts.